เดี๋ยวเราพูดในที่ก่อนได้ค่ะค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่ะ ในทางรองแล้ว1 นาทีเริ่มเลย สวัสดีค่ะมิพัฒน์ วัฒรนันท์ค่ะชอบสีน้ำตาลค่ะบ้านอยู่รังสิตไม่ชอบฝนตกค่ะชอบอากาศร้อนชอบหนาวบ้างบางทีค่ะบ้านบ้านเกิดอยู่ที่กรุงเทพค่ะแต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่อุบลค่ะอยากไปเที่ยวต่างประเทศค่ะอยากไปเที่ยวทุกๆประเทศเลยอยากไปแฟนมีตทุกๆประเทศแล้วก็ตอนนี้มีหวานใจค่ะชื่อเอย่าค่ะตอนนี้มีหวานใจค่ะชื่อเอย่าค่ะว้าวยังไม่ครบเลย ยังคบกันแล้วนี่ไม่ใช่ตอนนี้ตั้มจีบเขาอยู่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดใจให้เมื่อไหร่ค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะเป็นอะไรไม่รู้เพราะว่าถามหมอดูแล้วหมอดูบอกว่าถ้าจีบไปเรื่อยๆก็จะชนะใจเขาได้ในที่สุดแล้วก็ชอบสีน้ำตาลพูดไปแล้วชอบเลี้ยงแมวค่ะบ้านเลี้ยงแมว3 ตัวค่ะชื่อว่าไปรี่เมาแล้วก็ใจค่ะจริงๆมีอีกตัวหนึ่งค่ะชื่อหูลู่แต่ว่ามีคนรับไปเลี้ยงตั้งชื่อใหม่ว่าผิงค่ะซึ่งคนเลี้ยงอยู่ข้างหลังค่ะกำลังหัวเราะอยู่ ก็ค่ะมีพัดค่ะตอนนี้นะคะเล่นเรื่อง Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งค่ะก็ฝากดูพวกเราด้วยนะคะค่ะเย้1 นาทีเป็นอะไรที่ไวมากค่ะสวัสดีค่ะชื่อเอย่า อรพันธ์นะคะรับบทเป็นรัน อรัญเกตแก้วค่ะจากเรื่อง Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งนะคะตอนนี้อายุ26 ปีค่ะแต่ว่าพี่มี่ชอบบอกว่าเอย่าอายุ2 ขวบ 6 ปีค่ะ2 ขวบ 6 ปีค่ะเอ้ย6 เดือน2 เดือน6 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 เดือนค่ะถูกแล้วค่ะค่ะเอย่านะคะชอบร้องเพลงค่ะแล้วก็ชอบการแสดงมากๆค่ะวันนี้นะคะก็มากับพี่มี่นะคะบ้านเอย่าอยู่บางนาค่ะส่วนพี่มี่อยู่รังสิตความสัมพันธ์ของเรานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะไกลมากเลยค่ะเป็นความสัมพันธ์รังสิตแล้วก็บางนานะคะแต่ว่าพี่มี่เนี่ยชอบขับรถมารับเอย่าไปทานข้าวมากๆเลยค่ะแล้วก็เอย่านะคะชอบทานข้าวต้มค่ะต้มอาจจะหลายต้มหน่อยค่ะอาหารที่เอย่าชอบคือชอบกินต้มข่าไก่ค่ะแล้วก็สีที่ชอบสีชมพูค่ะส่วนพี่มี่ชอบสีน้ำตาลแล้วก็เอย่านะคะชอบนอนค่ะแล้วก็ชอบดูซีรีส์ชอบฟังเพลงมากๆค่ะในช่วงเวลาว่างแล้วก็ตอนนี้นะคะซีรีส์ของเราออนแอร์แล้วนะคะชื่อเรื่องว่า Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งนะคะขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะแล้วก็มีเพลงด้วย OST ของเรานะคะที่เอย่าร้องเองนะคะชื่อเพลงว่าเพื่อเธอค่ะ Once Again แล้วก็ชื่อเพลงว่า Reset นะคะเริ่มต้นใหม่ที่ร้องกับพี่มีค่ะก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะจริงๆเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆค่ะว่าอยากเป็นนักแสดงดาราอยากมีตัวเองอยู่ในภาพตามทางด่วนเคยเห็นไหมคะค่ะที่เป็นภาพจอใหญ่ๆเป็นภาพบิลบอร์ดใช่ใหญ่ก็จริงๆเริ่มแคสมาประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะพยายามที่จะเข้าสู่วงการก็จริงๆเคยแคสกับมีไมวายเมื่อ3 ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าติดธุระบางอย่างทำให้ไม่ได้ร่วมงานกับมีไมวายจนครั้งนี้เขาเปิดใหม่อีกรอบนึงค่ะก็เลยลองเข้าไปแคสดูอีกรอบนึงแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้รับเลือกแล้วก็ได้เล่นคู่กับเอย่าด้วยเอย่าจุดเริ่มต้นในการเข้ามาทำการแสดงก็คือจริงๆชอบตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็พอได้เรียนช่วงม.ปลายก็รู้สึกว่าอยากที่จะลองทำการแสดงดูก็เลยไปเรียนค่ะไปเรียนการแสดงแล้วก็รู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือทางของเราแล้วก็เลยเลือกเรียนสายนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆจนถึงมหาลัยค่ะพอจบมหาลัยก็เลยได้มาแคสกับที่มีไมวายค่ะก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะก็เลยลองดูแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ที่มีไมวายรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันตั้งแต่เด็กเลยที่อยากจะทำตรงนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้รับโอกาสก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็มาทำแล้วได้มาเจอกับพี่มี่ได้มาร่วมงานกับพี่มี่ก็รู้สึกมีความสุขค่ะแล้วก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองไปในตัวในทุกๆวันค่ะเป็นสิ่งที่ชอบมากๆแล้วก็อยากจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะอยากรู้ว่าตอนอ่านบทแรกค่ะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้คะความที่แบบค่อนข้างใหม่ใหม่มากใช่ค่ะจริงๆถ้าเป็นแนวนี้ถ้าเป็นคนอื่นแสดงเราก็เลือกที่จะดูอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องที่มีความสนใจประมาณนึงสนใจในพล็อตเรื่องแบบนี้อยู่แล้วด้วยซึ่งพอได้อ่านตอนแรกลังเลค่ะคิดว่าโอ้โหตัวเองจะเล่นได้ไหมนะบทโหดอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเรเน่ที่ต้องมีบู๊มีดราม่าแล้วก็นิสัยของเขาด้วยที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นใช่ค่ะแต่ก็พอเริ่มทำการบ้านไปก็คิดว่าตัวละครนั้นก็เหมาะกับเราเหมือนกันนะเราก็เข้าถึงตรงนั้นได้อยู่เหมือนกันเราพอได้เล่นเรื่องนี้จริงๆอ่านบทครั้งแรกได้รู้แบ็คกราวด์รู้ทุกอย่างแล้วก็คิดว่าเองก็
ขอบคุณพี่เมย์แล้วกันค่ะที่ให้โอกาสมี่ได้มาเล่นเรื่องนี้ค่ะ คู่กับเอย่าด้วยค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็พยายามทำทุกๆอย่างให้ออกมาดีที่สุดค่ะ ตั้งแต่เริ่มอ่านบทเริ่มแสดงเวิร์กช็อปค่ะต่างๆด้วย ค่ะ เก่งมากค่ะ อ้าว ส่วนไอ้ย่าตั้งแต่ที่ได้รู้ว่าจะได้รับบทเป็นรันในเรื่องนี้ค่ะ รู้สึกว่าพออ่านบทไปแล้ว พออ่านพล็อตไปแล้ว ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าโรแมนติกด้วย แล้วก็มีความแฝงความแฟนตาซีสืบสวนสอบสวนมา ถือว่าเป็นอีกบทหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าขอบคุณทางมีเมวายแล้วก็พี่เมย์มากๆที่ให้โอกาสเอย่าได้มาร่วมรับบทในเรื่องนี้ แล้วก็ได้เล่นคู่กับพี่มีด้วย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆค่ะเพราะว่าบทนี้เป็นอีกบทหนึ่งที่รันจะต้องแสดงถึงความเข้มแข็งทางจิตใจของตัวเองแล้วก็สื่อสารออกมาให้ทุกคนได้เห็นถึงความรู้สึกของเขาที่อยากจะปกป้องคนที่เขารักหรือว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นอีกเส้นเรื่องนึงเลยที่อยากจะให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆมากๆในวงการ JL ด้วยที่ได้ย้อนเวลากลับมาแล้วก็มาช่วยเขาแต่ว่าจะช่วยได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องรอดูติดตามกันนะคะชอบหรือไม่ชอบตัวละครของเราแนวที่เราไม่ชอบเขาแบบถ้าเป็นเราจะไม่ทำไง พี่เลจริงๆตอบยากมากค่ะ เพราะว่ามี่รู้เหตุผลของเขาทุกๆอย่างจนถึงวันนี้ก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเพราะอะไรแต่ถ้าในมุมมองคนดูมี่ก็คงจะไม่ชอบที่เขาชอบผลักใส่คนอื่นที่เรารู้ว่าเขาหวังดีกับเราแต่เราก็เลือกที่จะผลักใส่เขาออกไปมันเหมือนว่าเราทิ้งโอกาสนั้นที่จะใช้ช่วงเวลาดีๆกับเขาไปอะค่ะใช่แต่ก็จริงๆก็ชอบเขาเพราะเขามีเหตุผลเขามีความเป็นผู้ใหญ่ของเขาแต่เขาอาจจะลืมนึกไปในช่วงบางครั้งว่าโอกาสมันไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะใช่คุณพี่เขาตอบแบบอินเทนส์มากเลยอะน้องรันรู้สึกว่าหนูสำหรับตัวเอย่าเองไม่ได้มีความรู้สึกว่าไม่ชอบในตัวละครนี้เลยเพราะว่ารันเป็นคนที่มีความจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรักแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละในหลายๆอย่างในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลากับตัวเองที่จะกลับมาเพื่อช่วยพี่เขาอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะย้อนกลับไปได้ถ้าเป็นเอย่าเองย่าก็อยากจะกลับไปเหมือนกันค่ะคิดว่าอยากจะทำเรื่องราวในอดีตที่เราไม่เคยทำหรือว่าเคยพลาดพลั้งไปหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยบอกเขาเลยอย่างเงี้ยเราก็อยากจะกลับไปบอกเขาอย่างน้อยมันก็อาจจะไม่สายถึงแม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้ทำมันใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะจริงๆเราเวิร์กช็อปกันประมาณ7ครั้งค่ะ7 EP จะเอาฉากที่ยากๆของ EP นั้นๆออกมาเวิร์กช็อปใช่ค่ะช่วงแรกๆเราจะมีเกรงกันบ้างค่ะนั่นเป็นอุปสรรคที่ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เรารู้ใจกันมากที่สุดภายในเดือนเดียวก่อนที่กล้องจะเปิดค่ะซึ่งตอนนั้นต้องเรียนบูด้วยเวิร์กช็อปด้วยหลายอย่างค่ะซึ่งตอนนั้นเราได้ใช้ชีวิตได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันประมาณเดือนนึงก็ทำให้เราสนิทกันเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลยค่ะด้วยความที่น้องเป็นผู้หญิงด้วยการเล่นเลิฟซีนการเล่นอะไรต่างๆก็ต้องคอยเซฟน้องคอยถามน้องตลอดว่าเราเล่นได้แค่ไหนเราสามารถทำอะไรได้บ้างที่น้องจะโอเคหรือไม่โอเคใช่ค่ะเราเลือกวิธีการที่จะทลายตรงนั้นด้วยการคุยกันทุกอย่างคุยกันตลอดคุยกันดีฟทอล์กทุกอย่างค่ะใช่แต่ถ้าที่ยากสำหรับมี่ที่สุดน่าจะเป็นช่วงบูค่ะเพราะตอนนั้นมีเวลากระชั้นชิดมากแล้วก็ได้เรียนบูแค่2 วันแล้วเราต้องไปสถานการณ์จริงเลยเพราะบางอย่างการที่เราเรียนไปค่ะมันจะไม่เหมือนกับที่เราไปเจอสถานการณ์จริงพอสถานที่ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันต้องปรับเปลี่ยนหน้างานซึ่งสิ่งที่เราจำไปมันก็เหมือนแบบเราก็กังวลมันอยู่แล้วพอต้องเปลี่ยนใหม่ก็ยิ่งกังวลมากขึ้นใช่ค่ะวันนั้นก็อยู่คนเดียวประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะเล่นฉากบูคนเดียวอยู่ห้องบนกับพี่ๆสตันที่เป็นผู้ชายด้วยตอนนั้นก็เจ็บตัวบ้างเหนื่อยบ้างท้อบ้างแบบอยากจะร้องไห้เลยค่ะแต่ว่าก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดด้วยใช่ค่ะตอนนั้นน้องก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันก็รู้สึกว่าพี่แบบสู้มากๆแล้วก็ทุ่มเทมากๆกับบทบาทของเขาที่ได้รับส่วนของเอย่า
ในบทบาทที่เป็นความท้าทายใช่ไหมคะรู้สึกว่าน่าจะเป็นซีนของการร้องไห้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้รันแบบว่ารับบทหนักทางด้านอิโมชันมากๆการร้องไห้มีความเสียใจซึ่งการเสียใจของรันจะมีหลายระดับมากๆค่ะเพราะว่าในแต่ละสถานการณ์ตั้งแต่ที่รันบอก บอกความในใจกับพี่เลอย่างเงี้ยค่ะพี่เลเขาไล่ให้เราใส่หัวไปให้พ้นตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่ยังค้างคาใจอยู่แต่พอกลับมาปุ๊บเราเห็นว่าเขาไม่อยู่แล้วมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งว่ามันคือการเสียใจที่สุดในชีวิตแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วซีนนั้นย่าถ่ายวันหนึ่งค่ะที่เป็นซีนร้องไห้คือคิวนั้นเป็นทุกซีนเลยทั้งวันย่าร้องไห้ทั้งวันร้องไห้ทั้งวันแล้วก็ต้องใช้แบบพลังงานเยอะมากๆค่ะในการแบบว่าบิวตัวเองแต่ว่าพี่ๆในกองก็คือช่วยกันดูแลแล้วก็ซัพพอร์ตหนูมากๆแบบเอาน้ำมาให้แต่ว่าเขาก็จะอยู่ห่างๆแบบว่าให้เราทำอารมณ์ของเราเข้ามุมของเราเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่รู้สึกว่ารักตัวละครนี้มากๆเพราะว่าเขาจริงใจกับความรู้สึกของเขาแล้วก็แสดงออกมากล้าที่จะแสดงออกมาค่ะพูดในคนดู ค่ะเป็นคนดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะสงสัยใครมี3 ช้อยเป็นคุณดีนที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามาใช่ค่ะแล้วแววตาเลนี่ดูออกเลยว่าไม่ชอบหน้าใช่แล้วก็มีพีมค่ะจะมีฉากที่เขาถือปืนจ่อหน้าเราใช่แล้วก็มีคุณพ่อที่การพูดคุยของเลเน่กับคุณพ่อมันจะไม่เหมือนพ่อลูกทั่วไปจะมีนัยยะแฝงนิดหน่อยใช่ให้ทุกคนลองจับทริคดูค่ะค่ะบอกว่ามีหลายดีเทลมากๆใช่แม้แต่คำพูดเดียวสายตาที่เขามองกันอย่างนี้ค่ะรู้ได้เลยแต่จริงๆเลเน่อาจจะไม่ได้ตายก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะวนกลับมาก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ต้องรอดูค่ะก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้อันนี้เลยเราก็ไม่รู้2 คนก็ไม่รู้ใช้เวลาต้องการค่ะตลกของพี่แปที่อยากเล่าดีเยอะมากเยอะมากแอย่าจะเป็นคนที่มีผม3 เส้นอยู่ที่หน้าผากผม3 เส้นอยู่ที่หน้าผากที่เป็นอุปสรรคทุกซีนเขาจะเรียกว่าผมบางปอนใช่น้องจะเป็นคนขี้ร้อนแล้วเหงื่อออกพอเหงื่อออกปุ๊บผมจะฟีบแล้วผมตรงนี้จะไหลลงมา3 เส้นทุกซีนที่มีเข้ากับน้องมีแต่ย่าที่มีเขาจะคอยจับให้ตรงเนี้ยเลยบอกย่าตัดเล่นทำไมอะผมอันเนี้ยตัดเล่นทำไมย่าบอกย่าไม่ได้ตัดแต่มันเป็นอยู่แล้วมันเป็นแบบผมลูกผมออกมาตรงนี้น้องชี้ออกมาน้องเขาอยากให้พี่มี่เทคแคร์ไงนี่ช่วยจับทุกซีนเลยนะเราใช่ไหมบางทีก็คอยจับให้จะได้เรียบร้อยอะไรพอมีตรงนี้ออกมาดูเด็กลงเลยอะตรงปลอยหวานมีอีกไหมคะมีอีกไหมคนอื่นเขามีปลอยหวานตรงนี้ย่ามีตรงนี้ค่ะส่วนของย่านะคะของย่าพี่มี่ถ้าทุกคนเห็นพี่มี่เนี่ยเป็นมาดเท่ๆเป็นมาดแบบดูเป็นคุณเลเน่ที่ดุดันแต่ว่าพออยู่หลังซีนเท่านั้นแหละทุกคนซีนที่ทำไมไม่ซีนล่าสุดที่เป็น EP 3ที่ตอนที่รันสะดุดใช่ไหมคะในเรื่องรันเขาจะสะดุดแล้วพี่เลจะมารับแต่เรื่องจริงพี่เลสะดุดรันอยู่พี่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำคอนเทนต์อยู่กับย่าอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเล่นกันอะแล้วกอดกันอะทุกคนจะเห็นท้ายคลิปตลอดเลยเราไม่ได้เตรียมกันนะคะแต่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนโง่อะแบบตัวเหลวอะแล้วก็แบบเซนี่จะเป็นคนที่ศูนย์ถ่วงแบบว่าอย่างเงี้ยไม่สนิทกับส้นสูงค่ะเวลายืนเฉยๆอะจะบาลานซ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่แต่ถ้าเดินอย่างเงี้ยค่ะเดินได้แต่ถ้ายืนเฉยๆอะจะรู้สึกว่าเอาละระยะก็จะเป็นคนคอยรับค่ะเป็นคนคอยรับให้ก็ซีนนั้นเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองใช่ค่ะถ้าทุกคนได้เห็นเบื้องหลังอาจจะได้เห็นถึงวีรกรรมความน่ารักของพี่มี่หลายๆอย่างค่ะทั้งเดินสะดุดบ้างทั้งยืนอย่างนี้อะไรเงี้ยโดะแล้วก็ยืนโดะเวลาอารมณ์ดีบูสจะชอบบูสต์ energy ตัวเองแบบว่าด้วยการเต้นหรืออะไรสักอย่างร้องเพลงให้ตัวเองอารมณ์ดีให้ตัวเองมีพลังขึ้นมาค่ะบูสต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่มี่เขาเป็นคนที่เสียงขำตลกมาก
เขาเป็นคนที่ขำเป็นตับอะขำแบบแล้วหนู ก็จะขำตาม คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดจนตอนนี้หนูติดแล้วหนูติดพี่มี่แล้วเวลาพี่มี่ขำแล้วหนูหยุดขำไม่ได้ แต่นั้นทำไม่ได้นะคะ หมายถึงมันจะมาเองในตอนที่ พี่ ขำ มี่เขา มาก สะ ๆ ใจ จริง อะเขาขำแล้ว ๆ หนูก็ไปด้วย เนี่ย ไม่ได้ แต่เลนนี่เขาขำกันได้ไง มุมปาก ต่างกับตัวจริงปะต่าง ค่ะ เรามีสรรพนามที่ใช้เรียกแทนกันคนอื่นก็ ค่ะ ไม่ได้ใช้ด้วย อ๋อจริงๆ ก่อนหน้านี้จะเรียกน้องหมวย แต่เดี๋ยวซ้ำกับคนอื่นจะเรียกตาม ไม่ชอบเรียกคนเดียว ก็เลยเรียกเอยูบ้างบางทีเอย่ามาจากคำว่าเอย่าเป็นเอยูก็จะเรียกสั้นๆลง เริ่มขี้เกียจเรียกยาวๆแหละก็จะเรียกยูบ้าง หรือว่าบางทีนี่เป็นคนเปลี่ยนสรรพนามไปเรื่อยๆ อย่างเช่นเจอกระจกก็เรียกเอย่ากระจก หรือบางทีเจอนู่นนี่นั่นก็จะเรียกเอย่าเป็นศัพท์ใหม่เรื่อย อยู่ทุกที่กับ ๆทุ พี่ ก มี่ ที่ก็นึกอยากจะเรียกอะไรก็เรียก แต่ถ้าเรียกจริง ๆ ก็น่าจะ ที่ เรียกที่ ที่หยด เรียกที่ ที่หยดไม่ใช่ คนละเรื่อง หลอนและโห ที่ถ้าเป็น คาดหวังนะคำเมื่อกี้ เรียกว่าอะไร จ๋าอ๋อ เรียกว่าอะไรจ๊ะ เรียกว่าอะไรจ๊ะ ก็เรียกว่ามีหลายคำมาก มีเรียกว่าพี่มี่แต่จะเป็นพี่มี่แบบพี่มี่เวลา เป็น ที่เจ ที่ อกั มี น ที่เป็นเสียงสูง ใช่ค่ะ เวลาเจอกันแบบวันหัววันทุกวันอย่างเงี้ย เวลามาเจอกันจะพี่มี่ เช้ากลางวันเย็นจะไม่เหมือนกัน ใช่ แล้วแต่ ค่ะ energy แล้วก็มีพี่สุดหล่อพี่คนเท่ ชอบมาก แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเรียกว่ามูมู อ่ะ พี่มูเพราะว่าพี่เขาชอบเรียกหนูว่ายู่หนูก็เลยเรียกเขาว่ามูค่ะ ประมาณนี้ แต่เป็นผู้ยูเลย มูยู่ แต่ย่าเขาชอบทำหน้ายุ่งจริงนะคะ เวลาเขาท่องบทผิดหรือพูดผิดเขาจะแบบอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะ ป็นอัตโนมัติอะ เหมือนเขาจะไอ้นี่ตัวเองแบบทำหน้าแบบที่ไม่รู้ตัว เวลาท่องผิดอุ๊บแล้วก็จะยู่ไปอ่ะ ค่ะ เราต้องเห็นเวลาเขาพูดผิด เดี๋ยวมีแน่นอน จับทริกอันนี้เส้นผมนี้ไม่ออกแล้วที่เขียนหลายรอบแล้วเอาละ ค่ะ ค่ะ ค่ะกิจกรรมที่ชอบทำร่วมกัน หล่อ อันนี้ หย่อง ชัดมาก มาก มีที่เพิ่งไปทำล่าสุดก็เพ้นแก้ว เพ้นกระถาง ค่ะ ทำหลายรอบมาก ใช่ค่ะ อืม ชอบไปวาดรูปกัน วาดรูป ค่ะ กัน หาแบบว่าคาเฟ่สถานที่ที่ชิลๆอะค่ะ แล้วก็ อืม ได้นั่งดีทอล์กกันได้นั่งคุยกัน แล้วก็ระบายสีกันไปด้วย อืม แต่ล่าสุดที่ไปทำก็คือได้แลกของกันด้วยค่ะ เพ้นแก้ว เราจะแบบว่าแต่ละครั้งที่ไปก็จะไประบายแล้วก็เอาของตัวเองที่ระบาย ให้ แลก คน ให้กับอีกคนนึงเก็บเอา ใช่ ไว้ค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่กิจกรรมที่รู้สึกว่าทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายดี จากการที่เราแบบทำงานกันมาเจอกันทุกวันอย่างเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้ไปพักผ่อนนอกสถานที่บ้างได้ไปแบบเที่ยวเจอธรรมชาติเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนได้รีเซ็ต อืม ได้รีเซ็ตทั้งความสัมพันธ์ทั้งความรู้สึกของกันและกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะทำงานด้วยกันมา อืม แต่ละครั้งความคิดก็จะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ใช่ เราก็จะมานั่งคุยกันว่า ตรงนี้ อาจ เรา จะมี ต้องการ แบบ ประมาณเท่านี้ไหม คุยกัน ใช่ ใช่ หรือบางอย่างที่หาตรงกลางไม่ได้เราก็จะโอเค วันนี้เป็นตาเอย่าพรุ่งนี้เป็นตาพี่มี อืม เราก็จะสลับกันเรื่อยๆใช่ ใช่ค่ะ ข่าวว่าชอบทำของ อุ้ย พี่ชอบทำอะไรคะ นึกทำเป็นอย่างเดียวเองนะค่ะ จริงๆทำให้เอย่าเยอะมาก เป็นไดฟุกุ อร่อยด้วย ใช่ทำเป็นอย่างเดียวด้วย อร่อย อร่อยมากค่ะทุกคนย่าอยากขายไดฟุกุพี่มี่เพราะว่าพี่มี่ อืม ทำไดฟุกุเป็นหลายรสชาติมาก แล้วก็แป้งเขาจะนุ่ม อืม มากๆเลย แล้วพี่มี่เขาจะทำมาวันนั้นเซอร์ไพรส์มาก วันเกิด อืม หนูไปเลี้ยงข้าวน้องๆที่มูลนิธิใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วพี่มี่เขาทำเป็นเค้กไดฟุกุมาให้หลายก้อนเลยแล้วก็ อืม แปะน้องสตรอเบอรี่แล้วก็เขียน อืม มาให้ด้วย อร่อยมากค่ะ ได้แบ่งพี่ๆกันทานด้วยเนาะพี่มี่เอามา ใช่ เป็นความลงตัวของสตรอเบอรี่ที่เปรี้ยวๆแล้วก็แป้งแบบหวานๆหน่อย แล้วก็ไส้ที่หวานมากๆ พอมากินด้วยกันแล้วมันเข้ากันเหมือนเรา อร่อย ให้เอย่าเป็นแป้งไดฟุกุแล้วกันขาวๆ ส่วนพี่มี่จะเป็นชาเขียวให้เอาแบบนุ่ม ครับ ๆ กินละแบบ ละมุน หวานๆ ใช่ แล้วก็ หวาน เลิฟเวียนบีเอ็มซีรีส์ของเราเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ที่มีครบรสมีความเปรี้ยวด้วย เปรี้ยวหวาน แต่เอย่าก็เคยทำให้พี่มี่กินนะทำบราวนี่ ทำบราวนี่ ไว้วันหลังลองบราวนี่สิ
นี่ไง บาวนี่ค่ะ อุ้ย ฝั่งพี่ก็ยังไม่ได้ยินค่ะ เดี๋ยวจบแล้วเราไปทานข้าวกัน ต้องมาคนพิเศษของกันแล้วกันก่อนนะคะ อุ้ยนี่ไง ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเพลงเนาะเรามีแนวเพลงที่ชอบฟัง ค่อนข้างเหมือนเลยค่ะ อืม ศิลปินที่ชอบก็เหมือนกันเลย ใช่ ชอบฟัง แนวใกล้ๆกัน ใช่ เนาะ ชอบฟังเพลงแบบช้า อืม ๆ R&B ใช่ แต่ ค่ะ ช่วงนี้หลังจากถ่ายซีรีส์ Love Beyond Dream จบ ก็จะอินกับเพลงเศร้ามากกว่าค่ะ มันเหมือนแบบเราอินกับซีรีส์เรื่องนั้น แล้วพอได้ฟังเพลงเศร้าแล้วทำให้นึกถึง ค่ะ ใช่ เหมือนกันค่ะของย่าก็มี อืม มีคลังเพลงที่คล้ายกับพี่มี่ อืม เยอะมากๆ เวลาที่ได้นั่งรถไปกับพี่มี่อย่างเงี้ยค่ะ พอเปิดเพลงมาเราก็จะรู้แล้วว่าโอเค Type เดียวกัน ทายเดียวกันเทสกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทายตรงกันก็คือเพลงของเรานั่นเอง อ่า OST ของเรานี่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับ Reset เพื่อเธอนะคะ ก็เป็นอีก2เพลงที่อยู่ในลิสต์ของเอย่ากับพี่มี่เหมือนกันค่ะ ขอแบบลองสดกับท่อนนี้เลยนะคะ ว้า ว้าย เพลงไหน แย่เลย ดี แล้วเราอ่า เพลง เพลงคู่แล้วกันค่ะ เพลงเริ่มต้นใหม่1 2 3อยากขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ตอนนี้มีเธอให้กอดไม่ว่าฝันหรือจินตนาจะมีแค่เธอคนเดียวในนั้น จับมือกันให้แน่นหน่อย จากนี้ฉันเองก็จะไม่ปล่อย โอ้ที่รัก ขอเธออย่าหายไปไหนอีกเลยโอ้ว้าอาอาว้าโอ้ว้าอาอาอาว้าอาอาว้าอาว้าว้า เย้ เย้เพลงแรกของมี่ด้วยค่ะ ค่ะ มาค่ะ ค่ะ ฝากผลงานกัน ก็ฝากเรื่อง Love Beyond Dream Series ของพวกเราด้วยนะคะ สามารถดูได้ทาง YouTube มีมาไว Official นะคะ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครยังดูไม่จุใจนะคะ สามารถรับชมเวอร์ชันอันคันนะคะ ได้บนแอป iQIYI นะคะ แล้วก็เว็บ iq.com ทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มตรงนะคะ ใช่ค่ะ แบบอันคัดที่เดียวเท่านั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะ ได้ทาง Modern Her Project แล้วก็มี m e n w i Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าจะติดตามพวกเรานะคะ ค่ะ มีพัทรนันท์ค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ใช่ค่ะ เอย่าอรพันธ์นะคะ ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะ เพลงเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่เพิ่งร้องไปเมื่อกี้ แล้วก็ชื่อเพลงเพื่อเธอนะคะ Once Again ก็สามารถไปรับฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มแล้วนะคะ ค่ะ เย้ เย้